คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast วันนี้ขอมาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบหนึ่งในการทำ SEO หรือว่าองค์ประกอบหนึ่งในหน้าคอนเทนต์หรือว่าหน้าเว็บของเราครับนั่นก็คือ internal link บางคนที่แบบไม่ได้คุ้นเคยมากก็อาจจะมองว่ามันเป็นลิงก์ในบทความธรรมดาหรือเปล่าใส่ไว้เผื่อว่าคนจะคลิกไปหน้าต่อๆไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย internal link มันเป็นหนึ่งในเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญมากของการทำ SEO ครับและถ้าใช้เป็นเนี่ยมันจะช่วยทั้งเรื่องอันดับแล้วก็ช่วยสร้างทราฟฟิกให้กับเว็บเราได้อีกทางนึงครับก่อนอื่นขอมาเล่าก่อนว่า internal link คืออะไรครับ internal link เนี่ยมันคือลิงก์ที่เชื่อมโยงหน้านึงไปยังอีกหน้านึงภายในเว็บไซต์เดียวกันอย่างเช่นนะครับผมมีบทความ A ที่พูดถึงเรื่อง AI overview แล้วก็มีการลิงก์ไปยังบทความ B ที่อธิบายเรื่อง AI overview แบบละเอียดอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า internal link ครับแล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราน่าจะได้ยินมาคู่กับคำว่า internal link ก็คือ external link เนาะexternal เนี่ยก็คือลิงก์ที่จะพาเราออกไปยังเว็บไซต์อื่นๆเนาะ internal คือลิงก์ภายในเว็บเดียวกัน external คือลิงก์ออกไปเว็บอื่นๆเช่นอ้างอิงแหล่งข้อมูลว่าเราเอาข้อมูลมาจากเว็บนี้เราก็ใส่ external link ไปนั่นเองครับพอรู้ความหมายแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า internal link เนี่ยมันสำคัญต่อ SEO ยังไง1คือมันช่วยให้ Google เนี่ยเข้าใจโครงสร้างเว็บไซต์ครับเพราะว่า internal link เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเส้นทางหรือเป็นแผนที่บอกว่าเนื้อหาไหนเกี่ยวข้องกันบ้างและหน้าไหนสำคัญกว่าและถ้าหน้าไหนเนี่ยมีลิงก์ชี้มาหาเยอะ Google ก็มักจะมองว่าหน้านั้นน่ะมันมีความสำคัญมากนั่นเองครับความสำคัญอย่างที่2ก็คือมันช่วยกระจายพลัง SEO ภายในเว็บพลังในที่นี้หมายความว่าประสิทธิภาพหรือ performance บางอย่างนะครับ internal link เนี่ยมันสามารถช่วยดันกันเองในเว็บไซต์ได้ด้วยอย่างเช่นถ้าหน้า A มันติดอันดับดีอยู่แล้วการทำ internal link จากหน้า A ไปหน้า B เนี่ยมันจะช่วยส่งต่อ performance บางอย่างไปยังหน้า B ได้ด้วยเหมือนกันครับความสำคัญอย่างที่3ก็คือมันช่วยสร้างทราฟฟิกให้เพิ่มขึ้นครับโดยเฉพาะการที่เราใส่ internal link อย่างถูกจุดถูกจังหวะเนี่ยมันทำให้ผู้อ่านเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะคลิกอ่านต่อซึ่งผลที่ได้ก็คือเราจะมีเพจวิวมากขึ้นแล้วก็ทราฟฟิกโดยรวมของเว็บเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นครับและที่บอกว่าใส่ให้ถูกจุดถูกจังหวะเนี่ยเราควรจะใส่ตรงไหนใช่ไหมครับตำแหน่งที่เรามักจะใส่กันและคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมในการใส่ internal link นะครับอย่างเช่นตอนที่เราต้องอธิบายคำศัพท์ที่มันมีบทความแยกเกี่ยวกับคำศัพท์นี้หรือว่าคีย์เวิร์ดนี้เฉพาะอยู่แล้วเราก็ใส่ internal link ตรงนั้นได้หรือว่าตอนที่เรายกตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆที่เรามีอยู่ในเว็บของเราแล้วเนี่ยเราก็ใส่ได้เหมือนกันรวมถึงจุดที่มันคลาสสิกที่สุดก็คือตอนสรุปหรือว่าตอนที่จะแนะนำให้อ่านอะไรบางอย่างต่อนั่นเองครับในช่วงสรุปปิดท้ายของบทความหรือคอนเทนต์เนี่ยเราแบบว่าถ้าสนใจเรื่องนี้และอยากอ่านเรื่องที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเราก็ใส่ internal link ที่เกี่ยวข้องตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ใจความสำคัญของมันเลยก็คือใส่ในจุดที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับหน้าที่เราจะลิงก์ไปไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับแต่ว่าควรใส่ในจุดที่คิดว่าคนเห็นแล้วเขาอยากคลิกจริงๆนั่นเองครับทีนี้เราเข้าใจความหมายแล้วก็เห็นความสำคัญของการใส่ internal link แล้วเนาะทีนี้ผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้ในการใส่ internal link เพื่อช่วยดัน SEO รวมถึงสิ่งที่ไม่ควรทำหรือผมจะไม่ทำนะครับขอเริ่มที่เทคนิคการใส่ internal link ก่อนอย่างที่1ก็คือใส่ในจุดที่มันเกี่ยวข้องจริงๆครับอย่าใส่แบบฝืนๆแบบว่าตรงนี้ไม่ควรจะมีคำนี้อยู่หรือลิงก์ตรงนี้อยู่ก็อย่าไปใส่มันอ่านแล้วเราน่าจะเก็ตเนาะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใส่ปุ๊บไม่ธรรมชาติไม่ make sense นะครับอย่างเช่นถ้าลิงก์นั้นมันเกี่ยวกับ Product เราก็ควรไปใส่ในจุดที่มันพูดถึง Product นั้นๆเทคนิคอย่างที่2ก็คือใช้ Anchor Text ที่มันแบบมีความหมายครับ Anchor Text มันก็คือคำที่เราใช้เพื่อเอาลิงก์เนี่ยไปแปะในข้อความนั้นๆครับที่เราเห็นกันบ่อยๆอย่างเช่นคำว่าคลิกที่นี่แหละอันนี้ก็ถือว่าเป็น Anchor Text นะแต่ว่าเทคนิคของผมแทนที่จะใส่คำว่าคลิกที่นี่เนี่ยเราก็ควรใช้คำอธิบายเนื้อหาเช่นถ้าผมอยากจะลิงก์ไปถึงหน้าที่มันเขียนเกี่ยวกับ internal link เลยเนี่ยผมก็จะใช้ Anchor Text อย่างเช่นประมาณว่าอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับ internal link แล้วก็ใส่ลิงก์ในนั้นแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทั้งให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจได้ว่าเขาจะคลิกไปเจออะไรแล้วก็ทำให้ Google เข้าใจด้วยว่าหน้านั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรครับเทคนิคอย่างที่3ก็คือลิงก์ไปหน้าที่มันสำคัญก่อนครับการทำ internal link เนี่ยจริงๆมันก็ควรทำอย่างมีระบบแล้วก็ควรจะให้ความสำคัญกับหน้าที่ส่งผลโดยตรงหรือว่าหน้าที่เราต้องการโฟกัสก่อนเช่นหน้าที่มันทำเงินให้กับธุรกิจของเราได้หน้าที่ต้องการดันอันดับหรือว่าหน้าหลักของหมวดหมู่นั้นๆนั่นเองครับมันจะทำให้การเชื่อมโยงภายในเว็บไซต์เนี่ยมันดูเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็มันจะทำให้ Google มองได้ชัดเจนว่าหน้าไหนสำคัญกว่านั่นเองครับทีนี้มีอะไรบ้างล่ะที่เราไม่ควรจะทำเวลาใส่ internal link ใช่ไหมครับ
สิ่งที่คิดว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยอย่างแรกคืออย่าใส่เยอะเกินไปจนมันรกนะครับบางบทความเนี่ยใส่ลิงก์แบบแทบทุกย่อหน้าแทบทุกบรรทัดเนี่ยอ่านแล้วมันดูเหมือนพวกเว็บสแปมต่างๆ Google ก็อาจจะมองว่ามันไม่ดีแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นการทำ keyword stuffing ก็ได้นะครับอย่างที่2ก็คือใช้ anchor text เนี่ยซ้ำเกินไปครับอย่างเช่นต่อให้มันลิงก์ไปหน้าเดียวกันเนี่ยแต่ว่าใช้คำเดียวกันเป็น anchor text ซ้ำกันทุกหน้าทุกบทความอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูว่าเป็นการดันคีย์เวิร์ดก็ได้แต่ว่ามันก็ดูไม่ธรรมชาติแล้วก็เข้าข่ายสแปมได้ด้วยเหมือนกันนะครับพยายามเปลี่ยน anchor text บ่อยๆให้มันมีความเกี่ยวข้องคล้ายคลึงหรือว่าใกล้เคียงก็ได้ครับอย่างที่3ที่ไม่ควรทำเลยก็คือลิงก์ไปที่หน้าที่มันไม่มีคุณภาพครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพยายามที่จะลิงก์ไปหน้าที่มันไม่มีเนื้อหาหรือว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวข้องเนี่ย internal link มันก็ไม่ช่วยอะไรแล้วมันก็จะดูไม่น่าเชื่อถือด้วยทั้งในแง่ของคนที่เข้ามาอ่านแล้วก็บอทของ Google ครับก็จะมองว่าเราลิงก์มั่วนั่นเองครับโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย internal link มันเป็นเทคนิคที่ผมมองว่าช่วยทั้งเรื่อง SEO แล้วก็ช่วยสร้างทราฟฟิกในเว็บได้จริงแต่ว่าเราก็ต้องใช้แบบมีแบบแผนด้วยนะครับมันก็จะทำให้เว็บเราดูเป็นระบบและ Google เข้าใจว่าเว็บไซต์เราเนี่ยมันเป็นยังไงโครงสร้างยังไงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่แบบไม่คิดใส่แบบไม่มีระบบหรือว่าใส่เพื่อหวังจะดันอันดับอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนคิดควบคู่กันไปด้วยเสมอก็คือ internal link เนี่ยมันเป็นเทคนิคในการทำ SEO ด้วยแต่ว่าในอีกทางหนึ่งอ่ะมันก็คือการออกแบบประสบการณ์การใช้งานการอ่านให้มันดีขึ้นด้วยครับและสามารถทำให้คนอ่านพอใจในคอนเทนต์หรือว่าในหน้าเว็บของเราไปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ EP หน้าอยากให้ทำเรื่องอะไรหรือว่าสงสัยในเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ในทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ